กินผัดวุ้นเส้นผัดวุ้นเส้นใส่ไข่มาจ้ามากินผัดวุ้นเส้นด้วยกันขอบคุณคุณแสงนะครับผมขอบคุณคุณแสงเนาะตอนนี้ก็ได้2 ชั่วโมงพอดีเนาะ2 ชั่วโมงพอดีผมเอา2 ชั่วโมงจากนี้ขอบคุณมากยกมือบายบายได้เลยขอบคุณคุณแสงขอบคุณน้องออนด้วยนะครับผมน้องออนด้วยนะขอบคุณทุกท่านนะครับผมขออนุญาตได้2 ชั่วโมงครับผมเอา2 ชั่วโมงจากนี้เนาะขอบคุณมากโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากจากนี้เอา2 ชั่วโมงนะผมขอบคุณมากเนาะขอบคุณมากขอบคุณน้องออนครับผมพี่เหลือใจเอา2 ชั่วโมงเนาะเก็บ2 ชั่วโมงครับบายบายได้เลยครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณน้องออนทุกร่างนะครับผมขอบคุณทุกร่างเนาะแล้วก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมพี่เหลือใจขออนุญาตลงไลน์นะครับได้2 ชั่วโมงพอดีเลยครับผมครับผมขอบคุณน้องตุ๊กกี้ครับผมยกมือบายบายได้เลยน้องได้2 ชั่วโมงพอดีเลยนะเช้านี้เอา2 ชั่วโมงขอบคุณมากยกมือบายบายได้เลยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณแม่จีราด้วยนะครับผมขอบคุณแม่พี่เพื่อนน้องๆทุกท่านนะครับผมได้2 ชั่วโมงพอดีเนาะขอบคุณมากเช้านี้2 ชั่วโมงครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านทุกช่องนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บไม่